คุยค้างกันไว้ว่าตกลงพรรคเพื่อไทยนายกเศรษฐาผู้ว่าแบงก์ชาติตกลงมันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าหรือแม้แต่คนในพรรคเพื่อไทยเองที่ออกมาปกป้องสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งได้พูดไปคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองเรื่องความเป็นอิสระของแบงก์ชาติทำให้เป็นอุปสรรคการแก้ปัญหาเศรษฐกิจโอ้โหพูดขนาดนี้ท่านผู้ชมครับมันตีความได้เยอะมากแต่ส่วนใหญ่คนตีว่าโอ้พูดขนาดนี้เนี่ยต้องการที่จะเหมือนกับตบหน้าแบงก์ชาติเลยหรือเปล่าวันนี้ให้จันเกียรติได้ไขความลับนี้กันหน่อยฮะครับตบหน้าแบงก์ชาติหรือเปล่าหรือตบหน้าตัวเองก็ไม่รู้นะครับคืออย่างนี้ฮะต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากแต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากของประเทศผมเห็นใจนะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเราอยากเห็นนักการเมืองรุ่นใหม่ประสบความสำเร็จแต่พอมาเป็นหัวหน้าพรรคมันต้องพูดต้องไม่รู้กี่เรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าไม่คุ้นเคยจริงๆเนี่ยกลายเป็นคนอื่นเขียนให้นะอาจารย์มองว่าเขาวางยาคุณอุ๊งอิ๊งไหมทีมงานผมไม่คิดว่าไปถึงขั้นวางยานะฮะเพียงแต่ว่าสังคมสมัยนี้ชอบดราม่านะฮะแล้วมองว่าดราม่าเนี่ยให้ผลบวกไม่ว่าจะดราม่ามากน้อยแค่ไหนแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ดราม่าไม่ได้นะครับเพราะว่ากระทบกับประเทศอย่างยิ่งประเทศถ้าเมื่อไหร่รัฐบาลมีปัญหากับธนาคารกลางเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเป็นเรื่องความเชื่อมั่นมีผลกระทบมากมายเลยทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ทุกคนแปลกใจคืออะไรรู้ไหมฮะถ้าคุณไปลบกับแบงก์ชาติทำไมเขาพูดถึงดอกเบี้ยนโยบายดอกเบี้ยนโยบายคืออะไรดอกเบี้ยที่กู้ยืมกันระหว่างสถาบันการเงินซึ่งมีผลกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนของประเทศซึ่งรัฐบาลเขาไม่ควรจะไปยุ่งเรื่องนี้โอเคไหมครับแต่ที่นายกพูดคุณอุ๊งอิ๊งพูดนะฮะก็คืออัตราดอกเบี้ยมันสูงลดได้ไหมคนละเรื่องกับดอกเบี้ยนโยบายโอเคไหมครับเอาละธนาคารแห่งประเทศไทยมีบทบาทกำกับอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ณวันนี้ทำไมไม่เปรียบเทียบว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรใช่ประเทศไทยดอกเบี้ยสูงและดอกเบี้ยเงินฝากมันต่ำมากส่วนต่างดอกเบี้ยนี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดนะของเราอยู่ที่ 7% ใช่ไหมครับไปฝากเซฟวิ่งเท่าไหร่ฮะออมทรัพย์2.5นะฮะไปกู้เท่าไหร่ครับ7ใช่ไหมครับใช่สูงนะเอเชียแปซิฟิกนะครับนิวซีแลนด์อยู่ที่ 1.8 เองครับส่วนต่างดอกเบี้ยที่เหลือแปลว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะต้องเข้าไปดูละว่าในเมื่อกนง.แบงก์ชาติประกาศแบบนี้ออกมาคือจริงๆรัฐบาลมีเครื่องมือฮะไม่ต้องไปทะเลาะกับผู้ว่าแบงก์ชาติเลยเหรอก็กระทรวงการคลังธนาคารในกำกับของกระทรวงการคลังมีกี่ธนาคารฮะก็6 ธนาคารไม่ถึง10 ธนาคาร6 ธนาคารนำร่องได้เลยไหมครับได้แล้วทำไมไปเถียงกันฮะถ้านำร่องขึ้นมาเนี่ยที่เหลือต้องตามไหมครับก็ควรจะใช่ไหมฮะมันง่ายขนาดนั้นแล้วไปทะเลาะกับคนอื่นทำไมฮะกรุงไทยเนี่ยเป็นธนาคารที่สำคัญมากเลยออมสินนำร่องได้เลยออมสินกรุงไทยธกส.นะครับนำร่องได้หมดเลยครับไม่เห็นจะยากเลยครับแต่ก็ไม่นำพาไม่ทำไม่นี่คือสิ่งที่เขาต้องอธิบายฮะทำไมเขาเลือกถนนเส้นทางที่จะต้องไปทะเลาะกับคนอื่นทั้งที่ตัวเองสามารถตอบโจทย์ประชาชนได้ด้วยธนาคารในกำกับของกระทรวงการคลังเห็นไหมฮะทำไมฮะไปเลือกทะเลาะกับคนอื่นอันนี้ทั้งโลกไม่มีใครเข้าใจฮะถ้าประเทศอื่นที่ไม่มีธนาคารในกำกับของกระทรวงการคลังนะฮะหรือเป็นธนาคารของรัฐบาลแล้วต้องพึ่งธนาคารกลางอย่างเดียวในการกำกับตรงนี้ผมก็เข้าใจดีผมไม่ต้องการสร้างภาพที่ว่าโอ้ดอกเบี้ยมันสูงธนาคารคือจำเลยอย่าไปถนนเส้นนั้นนะครับแต่ผมต้องการเห็นประเทศไทยแข่งขันได้ผมต้องการเห็นประเทศไทยสู้กับคนอื่นได้เพราะฉะนั้นส่วนต่างดอกเบี้ยนัยสำคัญมากแต่ถ้า เราดูที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยถ้าอ่านระหว่างบรรทัดเนี่ยนะที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดว่ากฎหมายพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลเรื่องนี้เป็นปัญหาและอุปสรรคในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะนโยบายการคลังถูกใช้งานข้างเดียวอย่างหนักจนทำให้หนี้สูงขึ้นทุกปี
มีอะไรที่คล้อยตามไปคุณอุ้งอิงไหม ไม่มีเลยฮะ อัน เพ นี้ ราะว่า ถูกต้อง อันนี้เป็นข้อกล่าวหา อืม นะครับ ที่ไม่ได้อธิบายว่าที่กล่าวหาอย่างนี้เนี่ยมีหลักฐานอะไรมาพูด ว่าเขาบอกว่าจากการตั้งงบประมาณขาดดุล ถ้านโยบายการเงินที่บริหารโดยแบงก์ชาติไม่ยอมเข้าใจและร่วมมือ ประเทศจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ลงมาได้ ขนาดนั้นเลย ถ้าคุยกับนักเศรษฐศาสตร์ก็คงไม่เห็นด้วยหรอกครับ ครับ แล้วผมก็เป็นผู้ปฏิบัติที่เคยอยู่ในรัฐบาลมาก่อนนะฮะ ผมคิดว่าก็คุณอย่างที่ผมว่าไง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องดอกเบี้ย คุณนำร่องโดยธนาคารในกำกับดูแลของรัฐ คุณไม่ต้องทะเลาะกับใครเลยฮะ แล้วทำไมคุณไม่สั่งเขาอะถ้าสมมติผมสั่งเขาไม่ทำนะ อาจารย์ถ้าสมมุติว่าถ้าบอกว่าสั่งเดี๋ยวหาว่ารัฐบาลไปแทรกแซงแบงก์ชาติอีก ไม่ใช่ครับ ธนาคารในกำกับของรัฐบาลครับ ก็เอาจากออมสิน กรุงไทย ใช่ไงฮะนำร่องที่เหลือไม่ตามอยู่ได้ไหม เงินก็ไหลเข้ามาตรงนี้ก็ไปปล่อยกู้ ใช่ แทนสิครับแล้วทำไมมันง่ายขนาดนี้ แล้วที่เหลือเอกชนอย่างพาณิชย์อื่นๆเนี่ยเขา ก็ ก็อา ให้ จจะ เขาไปว่ากัน นะ เขาก็ต้องคล้อยตาม แต่การนำร่องต้องทำความเข้าใจ ครับ ผมไม่อยากเห็นการหักหานระหว่างหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะภายใต้กฎหมายอะไร แต่เป้าหมายของประเทศ ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเนี่ยต้องมีเป้าหมายเดียวกันนะฮะเป้าหมายของผมในเรื่องนี้คือประเทศไทยส่วนต่างดอกเบี้ยต้องน้อยกว่านี้ เพราะมันสูงที่สุดในเอเชียแปซิฟิกแล้ว มันแข่งไม่ได้ ก็ไปช่วยกันสิครับ ไม่ต้องบอกว่าจะต้องออกกฎหมายไม่ต้องอะไรเลยครับ คือเครื่องมือมีอยู่แล้วอะ แต่คุณไม่คิดที่จะทำ 6-7 ธนาคารนำร่องเลยครับ แล้วคุณก็เอาไอ้เรื่องมันดูยากไปอาจารย์เพราะมันไม่เหมือนกับการกู้มาแจก ยืมมาแจกอันนี้มันการมาแจกแล้วเงินหมื่นเนี่ยมันดูแบบโอ้โหจับต้องได้อะ เดี๋ยวไอ้เงินหมื่นอีกเรื่องนะ ไอ้นี่พูดถึงดอกเบี้ยนะ ดอกเบี้ยสูงนะ แต่มันก็มี เครื่องมือทำไอ้เงินหมื่นเนี่ยถ้าวันนี้บอกว่าเอาละมันติดปัญหาชะนักเยอะแยะ กลับมาบอกประชาชนเลยครับ บอกที่รับปากไว้เนี่ยขอปรับเป็นโครงการอื่นที่ไปช่วยคนที่มีรายได้น้อย ถ้าเป็นแบบนี้เขาต้องรับผิดชอบสิ ก็ต้องรับผิดชอบฮะ นายกต้องรับผิดชอบ ไม่ จะด้วยวิธีการหรือใคร คนตั้งต้นเลยครับกกตฮะ ต้องจัดการ กกตนั่งเฉยได้ยังไงฮะอันนี้พูดตรงๆเลย แล้ว นะ ก็ ฮะ ชินแล้วนะอาจารย์ ไม่ได้ กี่วาระแล้วที่นั่งเฉยอ่ะ ถ้าเราชินแล้วเรายอมรับว่ากกตไม่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยประเทศไทยเหลืออะไรครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะฮะ ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยกกตต้องถูกเช็คบินโดยปปชฮะเขาหาเสียงไว้อย่างหนึ่งวันนี้เขาจะทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนละเรื่องเลยฮะที่มาของเงินก็คนละเรื่องนี่ผมมีหลักฐานชัดเจนว่าที่เขายื่นกกตคืออะไร ครับ เขายื่นกกตเป็นยังไงนี่ชัดเจนมากเลยนะฮะไม่มีต้องกู้เลยครับ560,000 ล้านนะครับ มาจากไหนบ้าง260,000 ล้าน รายได้ที่จะเพิ่มขึ้นในปี 67 เท่านั้นเลย260,000 ล้าน อีก100,000 ล้านเนี่ยมาจากผลคูณต่อเศรษฐกิจ ไม่มีอะไรที่จะบอกว่าต้องไปกู้ยืมเป็นพิเศษเลยนะครับ โอ้ในเมื่อเป็น เห็น แบ ไหม บ ฮะ นี้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ด่านแรกกกตครับ ถ้ากกตไม่ชี้แจงแถลงไขว่าอันนี้ถูกหรือผิดกฎหมาย คุณต้อง ปปชต้องเล่นงานนะครับ อย่างนี้ฮะแล้วพรรคการเมืองที่ไม่ทำตามที่รับปากไว้ ต้องรับผิดชอบไหมครับ ต้องสิครับ เพราะถ้าไม่ต้องรับผิดชอบประเทศนี้หมดแล้วครับ เอาเลยครับในเมื่ออาจารย์ได้เรียงไขความลับมาให้เห็นว่ามันเกิดจากอะไร แล้วถ้าทำแบบนี้ต่อไป โดยดันทุรังทำแบบนี้ต่อไป ความเสียหายต่อประเทศชาติอะไรมันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันต่อครับท่านผู้ชมว่าแล้วไอ้ปรากฏการณ์เรื่องเซฟผู้ว่าแบงค์ชาติ สิ่งที่คุณภูมิธรรมออกมาปกป้องคุณอุ้งอิง การปลดผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่ผ่านมาเคยมีไหมเนื่องด้วยเหตุผลอะไรอาจารย์เกียรติอยู่ในวงการนี้เดี๋ยวกลับมาไขความลับกันนะครับแล้วก็ประเด็นดราม่าแบงค์ชาติงัดข้อกับเพื่อไทยได้คำตอบกับอาจารย์เกียรติแล้วแต่วันมีเกร็ดที่เป็นความรู้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเพราะผมอาจจะไม่ได้ทันในช่วงนั้นเรื่องของกระแสการปลดผู้ว่าแบงค์ชาติมีมาโดยตลอดถามรัฐบาลกี่ทีก็บอกว่าไม่เกี่ยวไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวล่วงนะเป็นสิทธิ์ของแบงค์ชาติหรือตัวผู้ว่าเองนะสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้อยากให้อาจารย์เกียรติได้ให้ข้อคิดในเรื่องนี้หน่อยครับครับมีทุกยุคทุกสมัยหลายครั้งที่มีการไม่ลงรอยกันนะฮะ
แต่ถึงขนาดต้องปลดออกจากตำแหน่ง หรือถอยกันออกจากตำแหน่งเนี่ยมีไม่กี่ครั้งนะครับ เห็นไม่ตรงกันในเรื่องนโยบายก็เป็นไปได้ ผมจำได้ตอนนั้นอย่างยุคช่วงต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งไม่ใช่ประเด็นนะยุคป๋าเปรม วิกฤตน้ำมันของโลก วิกฤตการเงินของโลก ยุคก่อนนั้น ตอนก่อนหน้านั้น แล้วยุคก่อนหน้านั้นอีกก็มีนะครับ แต่ทำไมจะต้องไปถึงจุดนั้นถ้ามันไม่จำเป็นนะฮะนึกออกไหมฮะเพราะต่างคนต่างทำหน้าที่อ่ะมันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกัน อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้รัฐบาลอยากเห็นดอกเบี้ยลดลงใช่ไหมครับคุณบอกว่าผู้ว่าแบงก์ชาติคืออุปสรรคหรือแบงก์ชาติคืออุปสรรคทั้งที่ตัวเองสามารถทำได้เลยโทษใครดีฮะใช่ความผิดแบงก์ชาติหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ถ้ารัฐบาลไม่มีเครื่องมือเลยแบงก์ชาติกำกับทั้งหมดเลยทุกสถาบันการเงินรวมทั้งสถาบันการเงินในกำกับของรัฐอันนั้นโยนไปเขาได้แต่ณวันนี้มันไม่ใช่ไงฮะแล้วบอกน้ำมันแพงของแพงต้องออกกฎหมายใหม่คุณมีหมดแล้วทำไมคุณต้องทำหลายเรื่องเนี่ยฮะแก้ปัญหาประชาชนได้มีอำนาจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยคุณจะต้องทำหน้าที่เอาเครื่องมือที่คุณมีอยู่ออกมาผมถามประเด็นเรื่องนี้บ้างไอ้เรื่องของการเปลี่ยนรัฐมนตรีในกระทรวงการคลังที่เราเห็นว่าแต่ละคนอย่างที่เข้ามาใหม่อย่างที่ย้ายออกไปหรือขอลาออกอะไรแบบนี้นะฮะที่เราเห็นกระแสที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นี่คือการจะพิสูจน์ฝีมือของทีมรัฐมนตรีครม.เศรษฐา1+1ด้วยหรือเปล่าผมต้องให้ตั้งสติให้ดีนะฮะยังไงครับเพราะแต่ละคนที่มีการลาออกเนี่ยเหตุผลคนละเรื่องนะนี่ต้องเข้าใจอย่างกระทรวงอย่างคลังใหม่ที่เขาดูคลังใหม่นี่นะที่ผมเห็นในข่าวก็คือว่าเสี่ยงไหมที่ข่าวเขาพาดหัวกันบอกหูยเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางผมคิดว่าสิ่งที่เห็นก็คือว่าเป็นลักษณะของการเกลี่ยความรับผิดชอบที่ไม่ได้คุยกันก็ผมทุกคนนะฮะหลายคนที่อยู่วงนอกณวันนี้ก็มองสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นการให้เพราะนายสั่งหรือมันเป็นการให้เพราะมันเหมาะกับงานแล้วที่อธิบายยากนิดหนึ่งนะฮะวันนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกมีต้อง4 คนนะแล้วยังไงครับแล้วเกลี่ยงานกันยังไง แล้วเหมาะยังไงแต่ละคนเหมาะตรงไหนบ้างเนี่ยโอ้โหตอบยากเลยครับคือจริงๆเนี่ยความเชื่อมั่นของประเทศและความเชื่อมั่นของต่อประชาชนเนี่ยมันมาจากคนนั้นเหมาะกับงานนั้นแล้วมีแนวทางในการดำเนินงานที่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่เห็นได้เร็วที่สุดถูกไหมฮะครับไอ้นี่บางคนงงมากผิดฝาผิดตัวมากอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกนะจะทำให้รัฐบาลเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำให้คนเขาครหาได้ว่าอย่างนี้เนี่ยคุมกระทรวงการคลังเบ็ดเสร็จละสิเพื่อจะต้องการอะไรหรือเปล่าแล้วพอมีการประกาศลาออกผมอยากให้เราทุกคนสนใจว่าใครก็แล้วแต่นั่งอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะทำอะไรแล้วประชาชนรู้สึกได้เร็วที่สุดนั่นไงมันต้องกลับมาจุดนี้ฮะนี่คือการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลที่แท้จริงผมอยากเห็นสื่อตั้งคำถามว่ารัฐมนตรีเกษตรคุณจะทำอะไรบ้างเนี่ย3 เดือน1 2 3 4 5ขอหน่อยที่แบบให้เห็นผลเลยรัฐมนตรีคลังคุณจะทำอะไรอ้าวค่าแรงขั้นต่ำนะฮะขอร้องเลยฮะอันนี้ผิดกฎหมายอีกฉบับหนึ่งทราบไหมครับว่าผิดกฎหมายฮะผมไม่ทราบเลยฮะนี่ไงกฎหมายคุ้มครองแรงงานออกมาเมื่อปี42สมัยคุณชวนเป็นนายกครับตอนนั้นเราไปเซ็นสัญญา ILO สมาพันธ์ระหว่างประเทศบอกว่าการเมืองจะเข้ามาแทรกแซงค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้มันเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของไตรภาคีเขียนในกฎหมายนะครับเขียนใน3 ฝ่ายนะครับในกฎหมายชัดเจนเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะประเทศหลายประเทศมันล้มละลายเพราะเอาค่าแรงขั้นต่ำมาเล่นแล้วหลักของไตรภาคีเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง1 2 3 4 5เห็นไหมฮะนี่ทำผิดกฎหมายกันจงครึ่มเลยแปลว่ากกต.นั่งเฉยเลยครั้งนี้เนี่ยโหเชิญอาจารย์เกียรติมาวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้ครบทุกประเด็นเลยแล้วเราได้เห็นเลยว่าอนาคตเนี่ยดูแล้วไม่รุ่งเรืองแน่นอนผมไม่อยากเห็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเข้ามาด้วยเสียงแค่ไหนเนี่ยทำผิดกฎหมายถ้ายังทำแบบนี้อยู่นะถ้ารัฐบาลยังทำแบบนี้อยู่มันผิดกฎหมายฮะมันมีแต่เสี่ยงกับเสี่ยงแต่ด่านแรกคือกกต.เนี่ยผมต้องเช็คบินกกต.ก่อนแล้วถ้ากกต.ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่ตรงนี้
ปปชต้องจัดการทันทีฮะ เอาละครับ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ